สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำภาพแบบนี้ทุกคนนะภาพย้อนยุคของวัยเด็กของเรากับตอนที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็จะใช้เครื่องมือ Gemini นะครับหรือจะใช้ ChatGPT ก็ได้ Flow ก็ได้เหมือนกันนะครับในคลิปนี้ก็ทำในส่วนของมือถือเนาะก็จะพาทุกคนมาทำทีละสเต็ปกันเลยนะครับแล้วก็มาให้พร้อมด้วยนะครับแต่ว่าเป็นพร้อมที่เพื่อนๆต้องแคปหน้าจอเนาะก็ถามว่าใครที่สนใจอยากทำภาพแนวนี้ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เอาไว้โพสต์ในส่วนของโซเชียลต่างๆก็สามารถที่จะไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ANC Studio นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำรูปภาพนะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้คือเมื่อชั้นตอนเด็กกับเมื่อชั้นตอนปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเราจะใช้เครื่องมือในส่วนของ ChatGPT ก็ได้เครื่องมือของ Gemini ก็ได้เครื่องมือของ Flow ก็ได้เหมือนกันนะครับผมในการเจนรูปภาพนะครับผมนะก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละสเต็ปในคลิปนี้กันเลยนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือรูปภาพของเราแล้วก็ในส่วนของเครื่องมือที่เราจะใช้ในส่วนของการใช้ AI นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่มีเนาะต้องเตรียม Gmail ก่อนเอาไว้ในการสมัครสมาชิกนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะลองมาใช้ Gemini นะหลังจากที่ไม่ได้ใช้ Gemini ค่อนข้างที่จะนานมากแล้วทุกคนนะวันนี้ก็จะลองใช้ Gemini กันนะครับผมนะก็ให้เรานะเลือกที่เป็นในส่วนของสร้างรูปภาพก่อนนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราทำการกดเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ให้เรากดคำว่ารูปภาพนะครับที่ว่าเราจะอัพโหลดรูปภาพของเรานะครับก็ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการอัพโหลดรูปภาพของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ให้เราวางพร้อมนี้เลยนะครับผมนะนี่คือพร้อมนะครับผมนะพร้อมอันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนแคปหน้าจอพร้อมนี้นะครับให้ทุกคนแคปหน้าจอพร้อมนี้ได้เลยนะครับผมนะก็คือตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมว่าใช้ภาพที่ฉันกำลังอัพโหลดนะครับเพื่อสร้างงานศิลปะขาวดำที่นุ่มนวลและสื่ออารมณ์จนถึงโดยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมโอเคทุกคนนะหลังจากที่เราได้พร้อมมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการกดนะครับกดตรงนี้เลยนะกดสร้างได้เลยนะครับผมทีนี้นะครับเราก็รอนะให้ระบบทำการเจนรูปภาพของเราให้เสร็จสิ้นกันนะครับผมโอเคทุกคนนะตอนนี้ก็เจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ทุกคนนะก็เป็น1999นะแล้วก็2026นะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เนาะเมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนทุกคนนะผมลืมเปลี่ยนตรงนี้ทุกคนเนาะก็เลือกเป็นคศที่เราเกิดได้เลยนะครับหรือถ้าเราไม่อยากใช้คศที่เราเกิดจริงๆก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือก็คศของปัจจุบันคือ2026นั่นเองนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆอยากแต่งในส่วนของเบื้องหลังเป็นยังไงแสงสีเป็นยังไงก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะครับตรงนี้เนาะโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะเพื่อนๆก็สามารถกดตรงนี้ที่รูปภาพแล้วก็ทำการกดบันทึกได้เลยนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็พอเราบันทึกแล้วเราก็สามารถที่ไปทำการกดอะไรนะเผยแพร่ผ่านในส่วนของโซเชียลได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกันบ้านนะครับทุกคนในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ